พิสูจน์กลิ่นหนังไม่ได้อีกแล้วอ้าปากค้างเลยดับเบิลเว้ยเหมือนมากเย็บยังเอียงเหมือนกันเลยวัดไซส์และวัดความยาวเท่ากันเลยคือเหมือนมากต้องระวังนะใครซื้อมือสองมือสามเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเลยนะคะวันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนี้อีกแล้วจ้ากลับมาอีกครั้งนะคะกับใบไหนจริงใบไหนปลอมนะคะการเทียบกระเป๋าหลังจากห่างหายไปนานมากเพราะว่าอะไรต้องบอกก่อนว่าคอนเทนต์เนี้ยมีแต่เสียตังค์มีแต่จุกนะคะซื้อของจริงมาแล้วเนี่ยจุกมากแล้วยังต้องมาซื้อของปลอมอีกก็จุกอีกเช่นกันนะคะราคาของก๊อปของปลอมเนี่ยก็คือแบบไม่ได้เบาอ่ะแกราคาโหดมากเพราะว่าเวลาฉันซื้อมาเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าพี่แนนคะมันมีแบบเหมือนจะตกใจเหมือนจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันก็ไปค้นหาค้นแต่ยิ่งเหมือนก็ยิ่งแพงก็ยิ่งจัดให้ค่ะเพราะว่าเหล่า FC ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะว่าแบบว่าติดตามน้องแนนมาจากการเที่ยวกระเป๋าให้ความรู้ต่างๆนานาอันนี้แนนดีใจมากที่แบบได้เป็นหนึ่งในกระบอกเสียงในการแบบว่าบอกถึงการรีวิวว่าแบบวิธีการดูเนาะของต่างๆนานาหรือว่าบางทีเราก็แบบว่าเอาเป็นความรู้ว่าแบบตรงนี้มันจะไม่เหมือนตรงนี้มันจะตรงนี้มันจะสังเกตการดูได้อะไรประมาณนี้เนาะดีใจค่ะที่ว่าคลิปนี้เกิดประโยชน์นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้จัดให้แล้วนะคะน้องแอมเมสรุ่นเบอร์เกนไซส์25บอกเลยว่าราคาเต็มก็โลกเกือบล้านของกรอบก็เช่นกันราคาโหดมากต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเลข5หลักที่ปาดน้ำตาจนงงว่าทำไมเราต้องซื้อมาของก๊อฟเนี่ยขอพูดราคาตอนนี้เลยนะคะว่าซื้อมาเนี่ยใบละ 45,000 คือช็อกมากนะคะแต่ทุ่มทุนสร้างค่ะซื้อเพื่อมาเทียบให้ดูนะคะว่าอะไรยังไงแต่ขอไม่บอกแหล่งนะคะว่าซื้อมาจากไหนอะไรยังไงนะคะตอนนั้นได้ครั้งแรกคือตกใจเลยว่าแบบเหมือนมากคือเหมือนกันมากๆยิ่งกว่าแฝดพี่น้องถามว่าคุ้มราคาไหมกับ 45,000 ถ้าเกิดแบบพูดในการตัดเย็บเนียบของชีเหมือนและคุ้มมากนะคะก็มองแบบเผินๆแบบปุ๊บปั๊บเหมือนแต่ว่าวันนี้เราจะมาจับผิดกันค่ะฉะนั้นแล้วคุณคิดว่าใบไหนจริงใบไหนปลอมใบไหนจริงใบไหนปลอมเลือกค่ะหมดเวลาและแล้วก็คือใบนี่ค่ะใบนี้เป็นใบจริงนะคะแต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะกลิ่นหนังเหมือนกันนะคะอันเนี้ยคือที่แบบอ้าปากค้างเลยว่าแบบต่อไปนี้เราจะมาพิสูจน์กลิ่นหนังไม่ได้อีกแล้วเพราะว่ามันมีรุ่นดับเบิลเว้ยเหมือนมากขอเล่าความรู้อีกนิดนึงนะคะถ้าเกิดใครอยากรู้เต็มๆเกี่ยวกับแอมเมสแล้วก็เบอร์กินนะคะให้ไปดูคลิปนี้เพราะว่าแนนได้มีการแกะกล่องเปิดนะคะกระเป๋าแอมเมสใบแรกของแนนเลยที่แบบเก็บหอมรอมริบขายกระเป๋าเกือบหมดบ้านเพื่อซื้อมาเพื่อเธอ1ใบมานะคะแต่ก็ความสุขเล็กๆของชนีแต่ถามว่าตั้งแต่ซื้อมาใช้ไปกี่ครั้งพูดตรงนี้เลยนะคะ1 ครั้งท้วนเพราะว่าด้วยความที่มันแพงมากมันไม่กล้าใช้แล้วมันก็แบบเปิดกล่องมาดมดูน้องแล้วก็ยิ้มกับมันแล้วก็แบบเก่งจังเลยทำไมเธอถึงช่างซื้อกระเป๋ามาในราคานี้ทำไมเนาะเอาไปทำอย่างอื่นไม่เนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ภาคภูมิใจในตัวเองนะคะแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลแล้วแต่ของสะสมของแต่ละบุคคลเนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในกำลังใจของน้องแนนที่แบบว่าทำงานมาเหนื่อยแล้วก็เอาเงินมาลงกับตรงนี้เพราะว่าพูดตรงๆว่าน้องเก่งกำไรได้นะจ๊ะซื้อมาวันนี้ราคาเท่านี้ปีหน้าราคาขึ้นนะคะไม่มีราคาตกลงจ้าก็เลยว่าเป็นการลงทุนเป็นการเทรดส่วนใบนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเบอร์กินสีดำไซส์25หนังโทโกนะคะแล้วก็หนังโทโกเนี่ยคืออะไรหนังรูปวัวเพศเมียเขาเจาะลงไปนะเป็นหนังที่อยู่ทรงแต่นิ่มแล้วหนังโทโกนะคะก็จะเป็นหนังที่เกิดรอยยากนะคะเนี่ยควรเนี่ยได้เลยแล้วแนนเลือกเป็นสีดำก็เพราะว่าเบสิกเข้ากับชุดง่ายใช้งานง่ายต่างๆเนาะเคยอธิบายหมดแล้วนะคะใครอยากรู้ก็ไปดูคลิปนี้อีกรอบหนึ่งละกันเข้าสู่ช่วงจับผิดค่ะมาดูกันเลยนะเริ่มจากไซส์กระเป๋าก่อนต้องบอกอย่างกันว่าอันเนี้ยด้วยความเป็นหนังใหม่ก็จะอยู่ทรงมากกว่าตัวนี้นะคะเพราะว่าอันเนี้ยก็คือในซื้อมือสองมาเนาะแล้วน้องก็มีการใช้งานไปแล้วด้วยมันก็จะมีการรวบลงไปมากกว่าแต่ถ้าถามในเรื่องของขนาดนะคะเท่ากันนะน้องเท่ากันในเรื่องของด้านหน้าด้านกว้างเลยค่ะเท่ากันความสูงเนาะความสูงเนี่ยของจริงเตี้ยกว่า
เนี่ยดูแต่ไม่รู้ว่าเตี้ยกว่าเพราะว่าหนังมันยวบกว่าหรือเปล่าเข้าใจปะเพราะว่าน้องไม่เป็นทรงอ่ะคือถ้าเกิดน้องพองๆเหมือนได้มาใหม่ก็จะไซส์เท่ากันเป๊ะอันนี้ออกไหมแต่ตอนนี้สิ่งที่เห็นคือน้องยวบลงไปกว่านิดนึงนะคะแล้วก็ในเรื่องของลายหนังมาจับผิดกันเลยนะคะถ้าเกิดดูในกล้องเนี่ยก็คือแบบจะเห็นชัดนะว่าโทโกฝั่งของจริงอ่ะใจหนังมันจะแบบใหญ่กว่านิดนึงคือลายอ่ะจะกว้างกว่าใหญ่กว่าส่วนของปลอมอ่ะมันจะถี่กว่านะคะแต่ต้องย้ำอีกนิดนึงว่าตัวหนังอ่ะเองอ่ะคือถ้าของจริงอ่ะก็หนังลายอ่ะไม่เหมือนกันอยู่ดีเพราะมันคือวัวคนละตัวนึกออกปะเหมือนคนอะผิวหนังอะมองเผินๆหนังเดียวกันแต่ว่าพอมาเจาะซูมรูขุมขนก็ไม่เหมือนกันนะก็เป็นเหมือนกันนะคะตัวลายโทโกก็คือจะไม่เหมือนกันแต่อันนี้ก็แบบว่าแอบแอได้อยู่ถ้าเกิดใครอยากแอบแอแล้วก็มาต่อกันที่อะไหล่นะคะอะไหล่สีทองอะไหล่สีทองเทียบให้ดูคือของจริงอะห้ามแกะซิลเลยเพราะว่าตัวซิลอะมันทำมูลค่าเว้ยคือถ้าเกิดยิ่งซิลอยู่ครบทุกจุดเนี่ยจะยิ่งเพิ่มมูลค่าถ้าซิลหายไป1จุดก็คือจะแบบโดนตัดเงินอะแต่อันนี้จากการเทียบนะคะก็คือของจริงจะติดส้มกว่าส่วนของปลอมเนี่ยจะออกไปโทนเหลืองมันอยู่ในเฉดเหลืองแต่ว่าเหลืองส้มกับเหลืองเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวหูนะคะจะบอกว่าตกกระจายวัดไซส์และวัดความยาวเท่ากันเลย Amazing มาดูถึงแม่กุญแจนะคะตัวลายกุญแจเนาะโอ้ my god ของปลอมอะตัวเลขจะปูดของจริงตัวเลขไม่ปูดนะคะของจริงตัวเลขจะแบบไม่ปูดเวอร์อะรูปเทียบมันจะไม่ปูดเวอร์คือจะมีตัวเลขตรงนี้อยู่169นะคะของจริงมันจะเป็นฟีลเหมือนปูดมาแบบเบาๆปูดผู้ดีแต่นี่คือปูดออกมาเลยตะโกนเลย169อย่างนี้เลยเห็นชัดๆนะคะแล้วก็ถามว่าตรงตัวถุงเก็บกุญแจนะคะไซส์เท่ากันเลยฉันจ่ายไปแบบแพงมากกับราคาของก๊อฟเพราะว่าคือไซส์ถุงเท่ากันฝีเย็บนะเธอเหมือนมากต่างกันที่อะไรรู้ไหมของจริงอะสีได้อะกลืนไปกับหนังเป๊ะเลยอะเนี่ยกลืนไปกับหนังเป๊ะเลยดูแทบไม่ออกแต่ของปลอมอะค่ะจะมีความแบบกลืนแต่แบบยังเหลือความแบบหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นอยู่นิดนึงแต่ว่าถ้ามองเผินๆเอาจริงปะเหมือนมากแบบมันมองไม่เห็นอะแล้วก็มาดูตรงตูดกันนะคะตรงตูดนะคะก็คือตรงอะไหล่เดี๋ยวให้ดูอะไหล่ก่อนจะบอกว่าของจริงอะจะเตี้ยกว่าคือไซส์อะค่ะจะสั้นกว่าส่วนของปลอมอะจะสูงกว่านิดนึงถ้ามานั่งเทียบอะเห็นแต่แนนเชื่อว่าถ้าเกิดถือแกล้งอะไม่เห็นเพราะใครพลิกตูดปะรอยเย็บตรงเนี้ยตัวหนังตรงไม่เห็นเหมือนพยายามจะจับผิดแต่ว่าพยายามจะจับผิดนะเว้ยเชื่อปะเย็บยังเอียงเหมือนกันเลยคือมันจะมีย้อนดูการเทียบกระเป๋าของน้องแนนได้เลยว่าแบบโดยปกติแล้วรอยเย็บของก๊อฟมันจะแบบเป็นฟีลแบบที่เกียจเดินอย่างเงี้ยแกล้งรอยใหญ่ๆไปเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นชัดใช่ปะแต่อันเนี้ยคือเขาเย็บเอียงหล่อนก็เย็บเอียงเหมือนเขาเลยอย่างเงี้ยเหมือนมากโลกสมัยนี้เหมือนมากนะต้องระวังนะใครซื้อมือ2มือ3เนี่ยแล้วก็ตรงช่วงเดินเส้นคิ้วตรงเนี้ยค่ะตะเข็บตรงเนี้ยที่เก็บก็มีส่วนด้านข้างนะคะก็ฟิลยูได้เลยฟิลรูปเหมือนกันนะคะเอาจริงปะตกกระจายไม่ได้สนับสนุนให้ซื้อของก๊อฟนะทุกคนขอย้ำอีกรอบนึงคือจริงๆแล้วมันเป็นทรัพย์สินทางปัญญานะแต่ว่าอันนี้คือแบบเพื่อคนดูของจริงเลยแหกด้านข้างมาตะเข็บที่เดินตรงนี้นะคะกับของจริงฉันก็เริ่มสับสนแล้วใบไหนจริงใบไหนปลอมใบไหนอะไรแหกตะเข็บข้างออกมาจะเจอได้ยังเล่นเกมจับผิดอยู่ยังไงพูดออกมาตาแตกปะงงไปเลยพี่มาถึงโลโก้โลแก้ตรงนี้เลยคำว่า Hermès Paris Made in France นี่มาเทียบฉันเห็นแล้วจริงๆของปลอมตัวอ้วนกว่าตัว E ค่ะจะเป็นขีดแบบปึ๊บอยู่บนหัวนางแต่อันนี้เป็นจุดเกแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าตัวสกรีนปะชีก็เลยแบบมีการลอกล่อนเกิดขึ้นได้นี่เทียบเลยเห็นชัดๆแล้วก็ตัวหมุนนะคะของจริงหมุนแน่นกว่ามันจะหนืดหนืดกว่าส่วนของปลอมมันจะแบบหมุนฟรีๆได้นิดนึงนะคะแล้ว
ก็เหมือนเดิมเนาะตรงอะไหล่นะคะ เช่นเดิมเลยว่าสีของปลอมอะค่ะจะติดเหลืองกว่านะคะอ่ะภายในนะคะลายหนังไม่เหมือนกันแต่ก็อย่างที่นันย้ำไปว่าแบบลายมันไม่เหมือนกันนะได้ เพราะว่ามันแบบมันวัวคนละตัวหรือว่าขนาดของจริงมันยังไม่เหมือนกันได้เลยนึกออกปะเจอหนึ่งอันแล้วบนหัวตรงนี้นะคะตรงที่เขาซิลปิดตรงนี้ค่ะกระเป๋าให้เชื่อมกันอะของปลอมอะได้ของจริงเงาของปลอมด้านเว้ยเจอแล้วเว้ยมีพ็อกเก็ตกระเป๋าเล็กอยู่ตรงนี้นะคะ1อันนี้ของจริงก็มีนะคะ แล้วก็มีการเก็บเส้นข้างในเหมือนกันเลยนะคะ เส้นข้างในเงาเหมือนกันเลยเหมือนมากแม่ในส่วนของซิปโลโก้เหมือนเดิมเลยอะไรของจริงสีติดต้มคือเป็นทองส้มส่วนของปลอมจะเป็นทองเหลืองแต่ถามว่ามองด้วยตาเปล่าแบบงงอยู่มีตาลายตาเขยอยู่เนื้อซิปก็เหมือนกันนะคะตัวเนื้อซิปก็เหมือนกันมันเป็นทองเฉดคนละเฉดกันนะคะส่วนภายในกระเป๋าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรอะของคือมันเป็นดำๆอยู่แล้วอะมันไม่ได้มีอะไรตกแต่งเพิ่มเติมนะคะข้างหลังเนี่ยมาแกแอบเห็นนิดนึงของจริงอะค่ะตัวสามเหลี่ยมตรงเนี้ยเขาจะคมจะเป็นสามเหลี่ยมที่เหมือนจะมนแต่คมแล้วก็อย่างที่นันย้ำไปว่าตัวรอยเย็บอะค่ะของจริงอะจะค่อนข้างที่จะแบบเนียนไปกับหนังอะมีตัวหนังไปเลยอะส่วนของปลอมมันจะตัวรอยเย็บมันคือต่อให้เย็บเหมือนกันนะเย็บเอียงเหมือนกันรอยเย็บขนาดตัวเย็บเท่ากันนะแต่ว่าด้วยได้เหรอชนิดได้ของเขาเหรอมันเลยไม่เหมือนกันมันเลยปูดขึ้นมามากกว่าอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยตรงนี้คมไปเลยแล้วตรงนี้ก็มนไปเลยแบบว่าโปะนิดหนึ่งอุ๊ยแกสมัยนี้คือดูยากมากเลยนะสุดๆหูจับนะคะก็คืออย่างที่บอกแหละว่าอันเนี้ยใช้มาแล้วมันก็เลยนิ่มส่วนเนี้ยมันยังไม่ได้ใช้พอซื้อมาปุ๊บได้มาปั๊บก็คือจากการมาถ่ายเทียบเลยนะคะอ๋อเรื่องน้ำหนักจะบอกว่าของปลอมหนักมากหนักกว่ามากๆเลยอะหนักกว่าแบบคือทุนเดิมของเบิร์กินถ้าเกิดใครหิ้วก็จะรู้อยู่แล้วว่าแบบมันจะมีน้ำหนักด้วยตัวของน้องเองอยู่แล้วแต่ว่าแบบพอของปลอมอะมันจะหนักขึ้นแบบฟิลนึงอะเดี๋ยวถามว่าฉันคิดไปเองยายหยกลองยกดูนะเห็นไหมของปลอมหนักกว่าของปลอมจะมีฟีลลิ่งนิดนึงหนักเพิ่มขึ้น1กรุบความยาวหนังอะค่ะเท่ากันแต่ว่าขนาดตัวอ้วนของหนังอะความอ้วนของหูจับอะค่ะของปลอมอ้วนกว่าของจริงสลิมกว่าแล้วก็ตัวยาแนวตรงนี้ค่ะของปลอมอะด้วยความที่หนังมันใหญ่กว่าหรอวะเขาก็เลยยาแนวอ้วนกว่านะคะตัวของปลอมอะค่ะตัวยาแนวตรงเนี้ยด้านของจริงจะเงานะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยที่จ่ายไป40,000 กว่าปกติแล้วตัวหนังที่เขาจะมาทำหนังปลอมจะเป็นหนัง PVC แต่รอบนี้เนี่ยก็คือว่าได้มาเป็นหนังแท้ก็เลยถึงบอกเลยว่าปัจจุบันเนี้ยพิสูจน์กลิ่นได้แล้วนะคือมันจะเป็นกลิ่นหนังอ่อนมากๆเลยอะแต่ก็มีกลิ่นหนังนะแต่อ่อนมากแต่ถ้าของแท้ก็หนังเลยอะแบบทำให้นะอ่อนมากกลิ่นหนังแบบเหนื่อยเมื่อไหร่ก็ถังออกซิเจนไม่รู้ใครโรคจิตมาน้องแนนบ้างคือซื้อมาเก็บแล้วก็เหนื่อยเมื่อไหร่ก็ไปเปิดดูแล้วก็ยิ้มภาคภูมิใจในตัวเราเองแล้วก็เก็บเข้าตู้เหมือนเดิมนะใครเป็นบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะว่าเป็นจะได้รู้ว่าเราไม่ได้โรคจิตอยู่คนเดียวที่เป็นแบบนี้หวังว่าคลิปนี้จะได้ความรู้กับการที่เอามาเทียบให้ดูนะคะพูดตรงๆว่าราคาโหดมากย้ำอีกรอบนึงเพราะว่าหลายคนชอบแบบบอกน้องแนนว่าน้องแนนแบบถามเลิศวันนี้ฉันถามมาให้เลิศมากแล้วนะเธอคิดว่าเหมือนไหมเธอลองคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าเหมือนไหมหรือว่าฉันยังหามาเหมือนไม่ได้อีกแบบมันมีเหมือนกว่านี้อีกแกก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันเพราะว่าฉันก็สุดความสามารถที่จะหาได้ละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะจะได้สนิทกันยิ่งขึ้นมาเรียกถึงฝากล่องคืออันนี้จริงอันนี้ปลอมถ้าของปลอมมันจะส้มเวอร์นะคะของจริงจะไม่ส้มเวอร์นะคะแล้วก็ขนาดไซส์ตัว Air m a s อะค่ะของจริงจะตะโกนกว่าคือจะใหญ่กว่าแบบประมาณแบบ1เบอร์อะของปลอมมันจะเล็กกว่า1เบอร์นะคะโอ้แต่เหมือนมาก